การเปลี่ยนผ่านจากการผสมสัญญาณแบบ Amplitude Modulation หรือ AM มาสู่ Single Sideband หรือ SSB ถือเป็นการปฏิวัติครั้งสำคัญที่สุดครั้งหนึ่ง SSB ไม่เพียงแต่ช่วยประหยัดพลังงานในการส่งอย่างมหาศาล แต่ยังใช้แบนด์วิดท์เพียงไม่ถึงครึ่งหนึ่งของ AM ทำให้สามารถรองรับสถานีได้มากขึ้นในแถบความถี่เดียวกัน การสื่อสารแบบ SSB ประกอบด้วย 2 รูปแบบย่อยหลักคือ Lower Sideband หรือ LSB ซึ่งเป็นแถบความถี่ข้างที่อยู่ต่ำกว่าความถี่คลื่นพาหะ และ Upper Sideband หรือ USB ซึ่งเป็นแถบความถี่ข้างที่อยู่สูงกว่าความถี่คลื่นพาหะ อย่างไรก็ตามสำหรับผู้ที่เข้ามาศึกษาหรือใช้งานวิทยุสมัครเล่นในย่านความถี่ HF จะต้องพบกับธรรมเนียมปฏิบัติที่ดูเหมือนจะไม่มีเหตุผลรองรับ แต่กลับได้รับการปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดในระดับสากล นั่นคือการเลือกใช้ไซด์แบนด์ที่แตกต่างกันในแต่ละย่านความถี่นักวิทยุสมัครเล่นที่สนทนาการบนย่านความถี่ 40 เมตร หรือประมาณ 7 เมกะเฮิรตซ์จะใช้ LSB ในขณะที่ผู้ที่ใช้งานบนย่านความถี่ 20 เมตร หรือประมาณ 14 เมกะเฮิรตซ์จะเปลี่ยนไปใช้ USB ธรรมเนียมปฏิบัตินี้สร้างคำถามสำคัญที่ท้าทายความเข้าใจของนักวิทยุสมัครเล่นทั้งมือใหม่และผู้มีประสบการณ์เหตุใดจึงต้องมีการแบ่งแยกการใช้ LSB และ USB ที่เส้นแบ่งความถี่ 10 เมกะเฮิรตซ์ เพื่อที่จะเข้าใจถึงความสำคัญและที่มาของธรรมเนียมปฏิบัติ LSB USB จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องทำความเข้าใจถึงการเดินทางทางเทคโนโลยีที่นำพาวงการวิทยุสมัครเล่นจากการใช้ Amplitude Modulation AM แบบดั้งเดิมไปสู่การใช้ Single Sideband SSB ซึ่งเป็นก้าวกระโดดครั้งสำคัญในด้านประสิทธิภาพการสื่อสารการผสมสัญญาณแบบ Amplitude หรือ AM เป็นรูปแบบการสื่อสารด้วยเสียงที่เก่าแก่ที่สุดรูปแบบหนึ่ง หลักการของมันคือการปรับเปลี่ยนความสูงหรือ Amplitude ของคลื่นพาหะที่มีความถี่สูงให้สอดคล้องกับสัญญาณเสียงที่ต้องการส่งออกไป เมื่อวิเคราะห์สัญญาณ AM ในโดเมนความถี่ Frequency Domain จะพบว่ามันประกอบด้วย 3 ส่วนหลักคือ 1. คลื่นพาหะหรือ Carrier เป็นสัญญาณวิทยุความถี่คงที่ทำหน้าที่เป็นแกนกลางของสัญญาณทั้งหมด แม้ว่าคลื่นพาหะจะใช้พลังงานในการส่งมากที่สุด โดยทั่วไปมากกว่า 66% ของพลังงานทั้งหมด แต่มันก็ยังไม่ได้บรรจุข้อมูลเสียงใดๆเลย 2. แถบความถี่ข้างด้านบนหรือ Upper Sideband USB เป็นกลุ่มของความถี่ที่อยู่สูงกว่าความถี่คลื่นพาหะซึ่งบรรจุข้อมูลเสียงที่ต้องการส่ง 3. แถบความถี่ข้างด้านล่างหรือ Lower Sideband LSB เป็นกลุ่มของความถี่ที่อยู่ต่ำกว่าความถี่คลื่นพาหะและบรรจุข้อมูลเสียงเดียวกันกับ USB ทุกประการกล่าวคือเป็นภาพสะท้อนของกันและกันความไร้ประสิทธิภาพของ AM เกิดขึ้นจาก 2 ปัจจัยหลัก ประการแรกคือการสูญเสียพลังงานไปกับคลื่นพาหะที่ไม่มีข้อมูล และประการที่ 2 คือการส่งข้อมูลที่ซ้ำซ้อนกันใน 2 แถบความถี่ข้างทำให้สิ้นเปลืองแบนด์วิดท์เป็น 2 เท่าที่จำเป็นจริงๆในโลกของวิทยุสมัครเล่นที่ต้องต่อสู้กับสัญญาณรบกวนและสัญญาณที่อ่อนมากๆการสูญเสียพลังงานและแบนด์วิดท์เช่นนี้ถือเป็นข้อจำกัดที่ร้ายแรง Single Sideband หรือชื่อเต็มคือ Single Sideband Suppressed Carrier SSB SC ถูกคิดค้นขึ้นมาเพื่อแก้ไขปัญหาความไร้ประสิทธิภาพของ AM โดยตรงหลักการของ SSB นั้นเรียบง่ายแต่ทรงพลังคือการกำจัดส่วนที่ไม่จำเป็นของสัญญาณ AM ออกไปก่อนการส่ง 1. การกำจัดคลื่นพาหะหรือ Carrier Suppression คลื่นพาหะที่มีพลังงานสูงแต่ไร้ข้อมูลจะถูกกรองออกไปทำให้พลังงานทั้งหมดของเครื่องส่งสามารถทุ่มเทไปที่ส่วนที่บรรจุข้อมูลได้ 2. การกำจัดแถบความถี่ข้างหนึ่งหรือ Sideband Eliminationเนื่องจาก LSB และ USB บรรจุข้อมูลที่เหมือนกันทุกประการการส่งเพียงแถบความถี่ข้างเดียวก็เพียงพอต่อการสื่อสารแล้ว SSB จึงทำการกรองแถบความถี่ข้างหนึ่งออกไปเหลือไว้เพียงแถบเดียวผลลัพธ์ที่ได้คือสัญญาณที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้นอย่างก้าวกระโดด
เมื่อเทียบกับ AM ที่กำลังส่งเท่ากันสัญญาณ SSB จะมีพลังในการสื่อสารหรือ Talk Power ที่สูงกว่ามากและใช้แบนด์วิดต์น้อยกว่าครึ่งหนึ่งโดยทั่วไปน้อยกว่า3กิโลเฮิรตซ์สำหรับ SSB เทียบกับประมาณ6กิโลเฮิรตซ์สำหรับ AM ประสิทธิภาพที่เพิ่มขึ้นนี้ทำให้ SSB กลายเป็นรูปแบบการสื่อสารด้วยเสียงที่โดดเด่นในย่านความถี่ HF ซึ่งเป็นที่ที่แบนด์วิดต์มีค่าและการสื่อสารระยะไกลคือเป้าหมายสูงสุดในขณะเดียวกันควรทำความเข้าใจถึงรูปแบบ Double Sideband หรือ DSB ซึ่งมีการกำจัดคลื่นพาหะเช่นกันแต่ยังคงส่งแถบความถี่ข้างทั้งสองด้านคือ LSB และ USB อยู่แม้ DSB จะมีประสิทธิภาพด้านพลังงานดีกว่า AM แต่ก็ยังสิ้นเปลืองแบนด์วิดต์เช่นเดิมด้วยเหตุนี้วงการวิทยุสมัครเล่นจึงเลือกใช้ SSB-SC เป็นมาตรฐานหลักในการสื่อสารด้วยเสียงในย่านความถี่ HF เพื่อให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดทั้งในด้านพลังงานและแบนด์วิดต์เมื่อพิจารณาสัญญาณ SSB ในสเปกตรัมความถี่เราจะใช้ตำแหน่งของคลื่นพาหะที่ถูกกำจัดไปเป็นจุดอ้างอิงด้าน Upper Sideband หรือ USB คือกลุ่มของความถี่ที่เกิดจากการผสมสัญญาณเสียงกับคลื่นพาหะซึ่งมีความถี่สูงกว่าความถี่ของคลื่นพาหะอ้างอิงยกตัวอย่างเช่นหากคลื่นพาหะมีความถี่ 14.200 เมกะเฮิรตซ์และสัญญาณเสียงพูดมีความถี่ครอบคลุมตั้งแต่300เฮิรตซ์ถึง 2,700 เฮิรตซ์สัญญาณ USB ที่เกิดขึ้นจะครอบคลุมย่านความถี่ตั้งแต่ 14.200300 เมกะเฮิรตซ์ถึง 14.200700 เมกะเฮิรตซ์ด้าน Lower Sideband หรือ LSB คือกลุ่มของความถี่ที่เกิดจากการผสมสัญญาณซึ่งมีความถี่อยู่ต่ำกว่าความถี่ของคลื่นพาหะอ้างอิงโดยใช้ตัวอย่างเดียวกันหากคลื่นพาหะมีความถี่ 7.100 เมกะเฮิรตซ์สัญญาณ LSB จะครอบคลุมย่านความถี่ตั้งแต่ 7.099700 เมกะเฮิรตซ์ถึง 7.09700 เมกะเฮิรตซ์คุณสมบัติการกลับด้านของสเปกตรัมหรือ Spectrum Inversion ความแตกต่างที่สำคัญที่สุดและมักถูกมองข้ามระหว่าง USB และ LSB คือทิศทางของสเปกตรัมเสียงที่ถูกแปลงไปเป็นความถี่วิทยุในโหมด USB ความสัมพันธ์ระหว่างความถี่เสียงและความถี่วิทยุเป็นไปในทิศทางเดียวกันกล่าวคือสัญญาณเสียงที่มีความถี่สูงหรือเสียงแหลมจะถูกแปลงไปเป็นความถี่วิทยุที่สูงขึ้นและสัญญาณเสียงที่มีความถี่ต่ำหรือเสียงทุ้มจะถูกแปลงไปเป็นความถี่วิทยุที่ต่ำลงเมื่อเทียบกับความถี่อื่นๆภายในไซด์แบนด์เดียวกันในโหมด LSB ความสัมพันธ์นี้จะกลับด้านกันอย่างสิ้นเชิงหรือที่เรียกว่าการกลับด้านของสเปกตรัมเสียงสัญญาณเสียงที่มีความถี่สูงหรือเสียงแหลมจะถูกแปลงไปเป็นความถี่วิทยุที่ต่ำลงและสัญญาณเสียงที่มีความถี่ต่ำหรือเสียงทุ้มจะถูกแปลงไปเป็นความถี่วิทยุที่สูงขึ้นคุณสมบัติการกลับด้านของสเปกตรัมในโหมด LSB นี้เองที่เป็นกุญแจทางเทคนิคซึ่งมีผลโดยตรงต่อการออกแบบวงจรผสมความถี่ในเครื่องรับส่งวิทยุยุคแรกเริ่มและเป็นรากฐานที่นำไปสู่ธรรมเนียมปฏิบัติที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบันเนื่องจากสัญญาณ SSB ไม่มีคลื่นพาหะมาด้วยเครื่องรับจึงไม่สามารถใช้ดีเทคเตอร์แบบง่ายๆอย่าง Envelope Detector ที่ใช้กับวิทยุ AM ได้แต่จำเป็นต้องสร้างคลื่นพาหะขึ้นมาใหม่ภายในเครื่องรับเองเพื่อนำมาผสมกับสัญญาณ SSB ที่รับเข้ามากระบวนการนี้เรียกว่า Product Detection วงจรที่ทำหน้าที่นี้เรียกว่า Beat Frequency Oscillator หรือ BFO ความแม่นยำของความถี่ที่ BFO สร้างขึ้นมีความสำคัญอย่างยิ่งหากความถี่ที่สร้างขึ้นใหม่ไม่ตรงกับความถี่ของคลื่นพาหะเดิมที่ถูกกำจัดไปอย่างสมบูรณ์เสียงที่ได้ยินจะผิดเพี้ยนไปทำให้เสียงพูดฟังดูเหมือนเป็ดโดนัลหรือสูงต่ำผิดปกตินี่คือเหตุผลที่การปรับจูนความถี่ในโหมด SSB ต้องใช้ความละเอียดและความชำนาญมากกว่าโหมด AM หรือ FM และเครื่องรับส่ง SSB จำเป็นต้องมีความเสถียรทางความถี่สูงมากเหตุใดจึงเป็น LSB ต่ำกว่า10 เมกะเฮิรตซ์และ USB สูงกว่าธรรมเนียมปฏิบัติที่ดูเหมือนไม่มีเหตุผลนี้
แท้จริงแล้วเป็นผลลัพธ์โดยตรงจากข้อจำกัดทางวิศวกรรม เศรษฐศาสตร์ และฟิสิกส์ในการออกแบบเครื่องรับส่งวิทยุ SSB ในยุคบุกเบิก ช่วงทศวรรษ 1950 ธรรมเนียมปฏิบัตินี้อาจเรียกได้ว่าเป็นซากฟอสซิลทางวิศวกรรม หรือ Fossilized Engineering ที่ยังคงอยู่กับเราจนถึงปัจจุบัน สถาปัตยกรรมซูเปอร์เฮตเทโรไดน์และมาตรฐานความถี่กลางหรือ IF ที่ 9 เมกะเฮิรตซ์ เครื่องรับส่งวิทยุสมรรถนะสูงส่วนใหญ่ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันใช้สถาปัตยกรรมการออกแบบที่เรียกว่าซูเปอร์เฮตเทโรไดน์ หลักการของมันคือแทนที่จะพยายามขยายและกรองสัญญาณที่ความถี่ต่างๆที่รับเข้ามาโดยตรงๆ เครื่องรับจะทำการแปลงความถี่ของสัญญาณที่รับเข้ามาทั้งหมดให้กลายเป็นความถี่ของที่ค่าหนึ่งก่อนซึ่งเรียกว่าความถี่กลางหรือ Intermediate Frequency IF การทำงานที่ความถี่ IF คงที่นี้ทำให้สามารถออกแบบวงจรฟิลเตอร์หรือวงจรขยายสัญญาณที่มีประสิทธิภาพและความคมชัดหรือ Selectivity สูงได้ง่ายกว่ามากในช่วงแรกของการพัฒนาวิทยุ SSB สำหรับนักวิทยุสมัครเล่นความถี่ IF ที่ 9 เมกะเฮิรตซ์ ได้กลายเป็นมาตรฐานที่นิยมใช้กันอย่างแพร่หลายเหตุผลหลักมาจากปัจจัยทางเศรษฐศาสตร์และประวัติศาสตร์ในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 มีชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ทางทหารจำนวนมากถูกปล่อยออกมาสู่ตลาดพลเรือนซึ่งรวมถึงคริสตัลคุณภาพสูงที่ใช้ในวงจรกรองสัญญาณคริสตัลในย่านความถี่ประมาณ 9 เมกะเฮิรตซ์ มีราคาถูกและหาได้ง่ายการสร้างสัญญาณ SSB ที่สะอาดและมีคุณภาพสูงนั้นจำเป็นต้องใช้วงจรกรองสัญญาณที่มีความคมชัดสูงมากเพื่อกำจัดคลื่นพาหะและแถบไซด์แบนด์ไม่ต้องการออกไปให้หมดจดเทคโนโลยีที่ดีที่สุดในยุคนั้นคือคริสตัลฟิลเตอร์การสร้างฟิลเตอร์ที่มีคุณภาพสำหรับความถี่คงที่เพียงความถี่เดียวคือความถี่ IF ที่ 9 เมกะเฮิรตซ์ มีต้นทุนที่ถูกกว่าและทำได้ง่ายกว่าการสร้างฟิลเตอร์ที่สามารถเปลี่ยนแปลงตามย่านความถี่ต่างๆได้ดังนั้นผู้ผลิตจึงเลือกที่จะสร้างสัญญาณ SSB ที่ความถี่ 9 เมกะเฮิรตซ์ ก่อนแล้วจึงใช้กระบวนการอื่นเพื่อแปลงสัญญาณนี้ไปยังย่านความถี่ SF ที่ต้องการใช้งานจริงหลังจากสร้างสัญญาณ SSB ที่ 9 เมกะเฮิรตซ์ ได้แล้วขั้นตอนต่อไปคือการผสมสัญญาณนี้กับสัญญาณจากวงจรกำเนิดความถี่แบบปรับค่าได้หรือ Variable Frequency Oscillator VFO เพื่อให้ได้ความถี่เอาต์พุตที่ต้องการในย่าน HF ต่างๆกระบวนการผสมความถี่นี้สามารถให้ผลลัพธ์เป็นผลบวกหรือผลต่างของความถี่ทั้งสองได้และนี่คือจุดที่กำหนดการเลือกใช้ LSB หรือ USB โดยอัตโนมัติการสร้างความถี่ที่ต่ำกว่า 9 เมกะเฮิรตซ์ เช่นย่าน 40 เมตร 7 เมกะเฮิรตซ์ วิศวกรจะใช้วิธีการผสมแบบลบหรือ subtraction mixing โดยนำความถี่ IF มาลบกับความถี่ VFO ตัวอย่างเช่น 7 เมกะเฮิรตซ์ เท่ากับ 9 เมกะเฮิรตซ์ ลบ 2 เมกะเฮิรตซ์ กระบวนการผสมลงหรือ mixing down นี้มีผลข้างเคียงทางฟิสิกส์คือการกลับด้านสเปกตรัมของสัญญาณต้นฉบับหากสัญญาณต้นฉบับที่ 9 เมกะเฮิรตซ์ เป็น USB เมื่อผ่านการผสมแบบลบสัญญาณเอาต์พุตที่ 7 เมกะเฮิรตซ์ จะกลายเป็น LSB โดยอัตโนมัติในทางปฏิบัติการออกแบบวงจรเพื่อกำจัดสัญญาณแปลกปลอมที่ไม่ต้องการในการผสมแบบลบได้ง่ายและมีประสิทธิภาพกว่าเมื่อผลลัพธ์สุดท้ายเป็น LSB การสร้างความถี่ที่สูงกว่า 9 เมกะเฮิรตซ์ เช่นย่าน 20 เมตร 14 เมกะเฮิรตซ์ วิศวกรจะใช้วิธีการผสมแบบบวกหรือ addition mixing โดยนำความถี่ IF มาบวกกับความถี่ VFO ตัวอย่างเช่น 14 เมกะเฮิรตซ์ เท่ากับ 9 เมกะเฮิรตซ์ บวก 5 เมกะเฮิรตซ์ กระบวนการผสมขึ้นหรือ mixing up นี้จะไม่ทำให้สเปกตรัมกลับด้านหากสัญญาณต้นฉบับที่ 9 เมกะเฮิรตซ์ เป็น USB สัญญาณเอาต์พุตที่ 14 เมกะเฮิรตซ์ ก็จะยังเป็น USB เช่นกันและการออกแบบวงจรเพื่อกรองสัญญาณแปลกปลอมในการผสมแบบบวกก็ทำได้ง่ายกว่าเมื่อผลลัพธ์สุดท้ายเป็น USB ดังนั้นธรรมเนียมปฏิบัติที่เราใช้กันอยู่นั้นไม่ได้เกิดจากการตกลงกันลอยๆแต่เป็นผลลัพธ์โดยตรงจากการเลือกวิธีการออกแบบวงจรที่ง่ายที่สุดประหยัดที่สุดและมีประสิทธิภาพที่สุดในยุคนั้น LSB คือผลลัพธ์ตามธรรมชาติของการสร้างความถี่ที่ต่ำกว่า IF และ USB คือผลลัพธ์ตามธรรมชาติของการสร้างความถี่ที่สูงกว่า IF เมื่อการออกแบบลักษณะนี้กลายเป็นที่แพร่หลายมันได้สร้างมาตรฐานโดยพฤตินัยขึ้นมาอย่างไรก็ตามเพื่อป้องกันปัญหาความไม่เข้ากันในการสื่อสารระหว่างประเทศสหพันธ์โทรคมนาคมนานาชาติหรือ ITU จึงเข้ามามีบทบาทในปี 1959 คณะกรรมการที่ปรึกษาวิทยุนานาชาติหรือ CCIR ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ ITU ได้ออกคำแนะนำที่ 249
ซึ่งกำหนดให้มีการสลับไซด์แบนด์ที่ใช้รอบๆเส้นแบ่งความถี่ 10 เมกะเฮิรตซ์อย่างเป็นทางการ สิ่งนี้ได้เปลี่ยนจากแนวปฏิบัติทางวิศวกรรมทั่วไปให้กลายเป็นธรรมเนียมปฏิบัติระดับนานาชาติที่ได้รับการยอมรับและปฏิบัติตามทั่วโลกเพื่อให้มั่นใจว่านักวิทยุสมัครเล่นทุกคนจะสามารถติดต่อสื่อสารกันได้อย่างราบรื่นแม้ว่าข้อจำกัดทางเทคนิคในอดีตที่ก่อให้เกิดธรรมเนียมปฏิบัตินี้จะหมดความสำคัญไปแล้วในยุคของเครื่องรับส่งวิทยุแบบ Software Defined Radio ที่สามารถเลือกใช้ LSB หรือ USB ได้อย่างอิสระแต่ธรรมเนียมปฏิบัติดังกล่าวกลับยังคงได้รับการยึดถืออย่างเหนียวแน่นเหตุผลหลักคือความจำเป็นในการรักษาความเข้ากันได้หรือ Compatibility และการทำงานร่วมกันได้หรือ Interoperability ในระดับนานาชาติการปฏิบัติตามธรรมเนียมเดียวกันทำให้มั่นใจว่านักวิทยุสมัครเล่นทุกคนจะปรับจูนหาสัญญาณและถอดรหัสเสียงพูดของกันและกันได้โดยไม่เกิดความสับสนในยุคปัจจุบันการสื่อสารด้วยรูปแบบดิจิทัลเช่น RTTY PSK 31และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง FT8 ได้รับความนิยมอย่างสูงรูปแบบเหล่านี้ส่วนใหญ่ทำงานโดยใช้เทคนิค Audio Frequency Shift Keying ซึ่งคอมพิวเตอร์จะสร้างสัญญาณเสียงขึ้นมาแล้วป้อนเข้าเครื่องส่งวิทยุที่ตั้งค่าไว้ในโหมด SSB เพื่อให้ซอฟต์แวร์ฝั่งรับสามารถถอดรหัสข้อมูลดิจิทัลได้อย่างถูกต้องจำเป็นอย่างยิ่งที่ทุกสถานีจะต้องใช้ไซด์แบนด์เดียวกันหากสถานี1ส่งด้วย USB และอีกสถานี1รับด้วย LSB ข้อมูลที่ความถี่กลับด้านจะทำให้การถอดรหัสล้มเหลวเพื่อแก้ปัญหานี้และเพื่อความง่ายในการพัฒนาซอฟต์แวร์และการใช้งานชุมชนนักวิทยุสมัครเล่นจึงได้สร้างธรรมเนียมปฏิบัติใหม่ขึ้นมาสำหรับโหมดดิจิทัลโดยเฉพาะซอฟต์แวร์ยอดนิยมอย่าง WSJTX ซึ่งใช้สำหรับโหมด FT8 FT4 และอื่นๆถูกตั้งค่าเริ่มต้นให้ทำงานร่วมกับเครื่องส่งวิทยุในโหมด USB โดยไม่สนใจว่ากำลังใช้งานในย่านความถี่ใดนี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนของการที่เทคโนโลยีใหม่ได้สร้างกฎเกณฑ์ของตนเองขึ้นมาโดยให้ความสำคัญกับความเรียบง่ายและความน่าเชื่อถือของระบบดิจิทัลมากกว่าการยึดถือธรรมเนียมปฏิบัติทางประวัติศาสตร์ของการสื่อสารด้วยเสียงแม้ว่าในปัจจุบันเทคโนโลยี Software Defined Radio หรือ SDR จะทำให้ข้อจำกัดทางฮาร์ดแวร์ในอดีตหมดไปโดยสิ้นเชิงแต่ธรรมเนียมปฏิบัตินี้ยังคงอยู่เหตุผลหลักคือพลังของคำว่า Network Effect และความจำเป็นพื้นฐานในการสื่อสารที่ต้องมีมาตรฐานร่วมกันหากปราศจากข้อตกลงร่วมกันนี้การสื่อสารบนย่านความถี่ HF ที่มีความหนาแน่นจะตกอยู่ในความโกลาหลธรรมเนียมปฏิบัติจึงดำรงอยู่ได้ด้วยตัวของมันเองเพราะมันคือเงื่อนไขที่จำเป็นสำหรับการสื่อสารที่ประสบความสำเร็จการเกิดขึ้นของโหมดดิจิทัลได้สร้างธรรมเนียมปฏิบัติซ้อนธรรมเนียมปฏิบัติขึ้นมาใหม่การเลือกใช้ USB เป็นมาตรฐานสำหรับโหมดดิจิทัลในทุกย่านความถี่สะท้อนให้เห็นถึงการปรับตัวของชุมชนนักวิทยุสมัครเล่นโดยให้ความสำคัญกับความเรียบง่ายและความน่าเชื่อถือของระบบดิจิทัลซึ่งเป็นข้อพิสูจน์ว่ากิจการวิทยุสมัครเล่นยังคงเป็นพื้นที่ของการพัฒนานวัตกรรมที่สามารถสร้างมาตรฐานใหม่เพื่อตอบสนองต่อเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไปการทำความเข้าใจประวัติศาสตร์เบื้องหลังธรรมเนียมปฏิบัติ LSB USB ไม่ใช่เป็นเพียงการเรียนรู้ข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์เท่านั้นแต่เป็นการเพิ่มพูนความซาบซึ้งในกิจการวิทยุสมัครเล่นให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นมันเชื่อมโยงผู้ปฏิบัติงานในยุคปัจจุบันเข้ากับจิตวิญญาณแห่งการบุกเบิกของนักวิทยุในอดีตและแสดงให้เห็นถึงการผสมผสานอันงดงามระหว่างเทคโนโลยีความเป็นจริงในทางปฏิบัติและเข้าตกลงร่วมกันของชุมชนซึ่งเป็นสิ่งที่นิยามและหล่อหลอมให้กิจการวิทยุสมัครเล่นมีความพิเศษและยั่งยืนมาจนถึงทุกวันนี้